การครั้งหนึ่งมีไม้กวาดเก่าอาศัยอยู่ในบ้านหลังหนึ่งกลางป่าชั้นสำคัญที่สุดเธอไร้ประโยชน์มากเส้นฟางเส้นหนึ่งพูดเศษฟางแตกกระจายจนไม่สามารถกวาดได้เพราะเส้นฟางมัวแต่ทะเลาะกันทำไมบ้านสกปรกแบบนี้พวกเธอไม่กวาดกันเลยเหรอเจ้าของบ้านเดินเข้ามาพร้อมบ่นเราจะไม่ทะเลาะกันอีกแล้วเราจะสามัคคีกันเส้นฟางพูดพร้อมกันบ้านจึงไม่เคยสกปรกอีกเลยจงจำไว้เราต้องสามัคคีกัน